สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง CS ฮะวันนี้พบกันในเกม War Robot กันอีกเช่นเคยซึ่งคลิปนี้จะอยู่กับปัญหามือใหม่สายฟรีครับผม EP ที่ 8 ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงยานแม่กันทุกคนนี่เลยยานแม่ที่ทุกคนคุ้นเคยและที่หลายๆคนตามหานะครับเอามาใช้กันนั่นเองและที่สำคัญครับมีคำถามเยอะมากๆว่ายานแม่ลำไหนดีบ้างครับพี่หลังดูยังไงสายโจมตีสายซัพพอร์ตนะครับวันนี้เราจะพูดนะครับเกี่ยวกับยานแม่นะครับคือให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสำหรับยานแม่นะครับไม่ว่าจะเป็นยานแม่สายโจมตียานแม่สายซัพพอร์ตการปรับแต่งยานแม่แล้วก็ยังจะมีการใส่ป้อมปืนนะครับของยานแม่ด้วยทุกคนนี่เลยนะครับเราจะคุยเรื่องนี้กันแบบกระชับแล้วก็เข้าใจให้ง่ายที่สุดนะครับสำหรับน้องๆที่เล่นใหม่เนาะแล้วก็ผู้เล่นที่ยังไม่ชำนาญหรือที่เก่งแล้วนะครับอาจจะได้ผลประโยชน์สำหรับคลิปนี้กับเกี่ยวกับการใช้ยานแม่อย่างแน่นอนครับทุกคนถ้าเพื่อนๆเติมดีเจมในเว็บช็อปก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH ตรงรูปกล่องของขวัญด้วยนะครับผมลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วครับเรามาเริ่มต้นกันเลยครับสำหรับยานแม่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่ายานแม่ที่เรามีเนี่ยเป็นยานแม่แบบไหนนะครับขั้นแรกเราต้องดูก่อนว่ายานแม่ที่เรามีเนี่ยยานแม่แบบไหนนะครับยานแม่ที่เรามีแล้วรู้สึกว่าเราชอบนะครับเล่นแล้วเข้ามือขั้นแรกนะครับนี่ก็คือลักษณะนั้นแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมียานแม่ไม่ครบนะครับก็ต้องรู้จักยานแม่ของเราให้ดีที่สุดครับว่าเป็นยานแม่ประเภทไหนบ้างนะครับผมเราเริ่มต้นกันตรงนี้ก่อนคืออันดับแรกครับการหายานแม่ทุกวันนี้นะครับผมไม่ได้ยากแล้วเพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปในส่วนของแคนนะครับผมในส่วนของฐานยานนั่นเองครับก็สามารถที่จะหายานแม่ครับนำมาใช้ได้นะครับโดยใช้ทอเรียมแรกนะครับผมตามนี้เลยใช้ทอเรียมแรกครับนี่เขาก็จะบอกเลยว่าช่วงนี้แจกอะไรบ้างมีทั้งยานแม่ป้อมปืนนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยหายานแม่ได้นะครับได้จากทอเรียมยังไม่พอครับยังได้จากกล่องกุญแจทุกคนกล่องกุญแจของเรานั้นนะครับก็จะมีบางจังหวะนะครับนี่ไงมาพอดีนี่นักบินครับจะมีบางจังหวะนะครับที่ใช้กุญแจในการสุ่มหาป้อมปืนหายานแม่แต่วันนี้ไม่มีทุกคนวันนี้ไม่มีนะก็เลยไม่มีตัวอย่างให้กับเพื่อนๆได้รับชมอันนี้ก็คือวิธีการหายานแม่นะครับแล้วก็นะครับได้จากการเติมอันนี้ก็ไม่พูดถึงนะถ้าเติมก็ได้อยู่แล้วนะครับทุกคนเรามาดูยานแม่กันหน่อยดีกว่านะครับผมพูดง่ายๆนะยานแม่ก็คือสิ่งที่อยู่นอกอวกาศนะครับผมเมื่อเราเรียกใช้งานจะยิงลงมาครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับยานแม่ยกตัวอย่างนะครับสำหรับยานแม่ก็คือต้องกดเปลี่ยนเนาะยกตัวอย่างเราเลยครับนะผมยานแม่ที่นิยมใช้ในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีนี่เลยนะครับยานแม่สเตลเตอร์นะครับที่จะช่วยทำให้เราพลางตัวนะครับผมได้นะครับแล้วก็ฮิวเลือดได้ด้วย6วินาทีป้อมปืนครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นยานซัพพอร์ตนะทุกคนป้อมปืนนะครับป้อมปืนนั้นนะครับไม่มีป้อมปืนการโจมตีเลยอันนี้ก็เรียกได้ว่าซัพพอร์ตแบบจ๋าๆแต่ว่าก็สามารถที่จะทำให้หุ่นของเราเก่งขึ้นได้นอกจากการป้องกันอย่างเดียวยังเสริมประสิทธิภาพหุ่นของเราด้วยเดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของป้อมปืนนะครับอันนี้เป็นยานแม่ก่อนนะครับยานต่อไปครับที่นิยมใช้กันอยู่เสมอเลยก็คือนี่ครับผม Beholder ครับเป็นยานแม่สายโจมตีหลายคนถามเข้ามาว่ายังใช้ดีอยู่ไหมบอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะครับสามารถโจมตีศัตรูนะครับผมคือรุนแรงรุนแรงนะครับผมก็เป็นยานแม่สายโจมตีมีป้อมปืนการโจมตีครับ3ป้อมเลยนะครับเรียกได้ว่าหนักนี่ครับเน้นกันเลยทีเดียวและมีป้อมปืนสนับสนุน1ป้อมอันนี้ก็ยังเขาเรียกว่ายังนิยมใช้อยู่ยานต่อไปครับอวารอนไม่พูดถึงไม่ได้ครับยานแม่อวารอนคือผมใช้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมใช้อยู่ตลอดเวลาเลยก็คือเจ้าอวารอนครับยานแม่อวารอนมีข้อดียังไงนะครับยานแม่อวารอนนั้นมีข้อดีก็คือสามารถฮิวเลือดปกติได้ครับ 8.5% แล้วก็สามารถฮิวเลือดสีเทาได้ด้วย 7% ครับนะครับก็เลยเป็นยานแม่ที่ผมใช้อยู่ตลอดเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยการกดรักษาเลือดเทาจากโมดูลนั้นทำได้ยากทุกคนเพราะฉะนั้นต้องได้จากยานแม่ในการช่วยผ
ผมจึงใช้ยานแม่นี้เป็นประจำนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะส่วนป้อมปืนเดี๋ยวจะพูดให้ในขั้นต่อไปนะครับต่อไปครับยานแม่ที่คนใช้กันอยู่เรื่อยๆก็มีประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เฟเดริกนะครับซึ่งมีความโด่งดังมาสักระยะแล้วมันเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับหุ่นยนต์ครับเป็นยานแม่เรียกได้ว่าสายโจมตีก็คือสายซัพพอร์ตโจมตีดีกว่านะครับช่วยให้หุ่นยนต์ของเราเร็วขึ้นแรงขึ้นนั่นเองนะครับนะป้อมปืนมีป้อมปืนโจมตีนะครับซึ่งเพิ่มดาเมจได้นะผมถึงได้บอกว่าเป็นสายซัพพอร์ตโจมตีแล้วกันนี่ครับแล้วก็ยังสนับสนุนได้นะครับเป็นป้อมปืนสนับสนุนได้นะครับ2ป้อมเลยก็สามารถเลือกที่จะใช้ได้นะทุกคนว่าจะใช้ยานแม่ป้อมปืนแบบไหนนะครับเฟเดริกถือว่าเป็นยานแม่ที่ค่อนข้างสมดุลนะครับแล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มศักยภาพให้กับหุ่นยนต์เนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับยกเว้นการฮิวเลือดนะหมายความว่ายกเว้นการฮิวเลือดนะครับถ้าหุ่นเราเป็นสายโจมตีนะครับใช้ยานแม่เฟเดริกแล้วก็ติดป้อมปืนที่เหมาะสมเนี่ยบอกเลยว่าหุ่นเราจะโคตรเก่งอ่ะทั้งเร็วทั้งแรงอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็คือคร่าวๆนะครับยานแม่ที่กำลังนิยมกันอยู่แล้วก็ที่จริงๆแล้วยานแม่แต่ละตัวเนี่ยมันสูสีกันทุกคนขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ครับอันนี้ก็ยานแม่สายโจมตีนะก็โจมตีได้อย่างรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่แรงนะแต่คนก็ไม่ค่อยนิยมมั้งก็ไม่แน่ใจยานแม่สายซัพพอร์ตอันนี้ก็เพิ่มแต้มได้ค่อนข้างดีนะครับมีระบบป้องกันตัวสูงนะครับก็ถือว่าเป็นยานแม่ที่ดีนะครับส่วนใหญ่ยานแม่เนี่ยคนที่จะเรียกว่านิยมหรือไม่นิยมเนี่ยบางทีก็พูดยากเพราะแต่ก่อนเนี่ยการหาชิ้นส่วนยานแม่ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็มันก็อัปเกรดยากด้วยการหาป้อมปืนก็ยากนะครับไหนๆก็พูดถึงตอนนี้แล้วเรามาพูดถึงป้อมปืนกันเลยดีกว่านะครับผมจะยกตัวอย่างกับอวารอนผมแล้วกันเป็นยานแม่นะครับเริ่มต้นเนี่ยคือยานแม่สายซัพพอร์ตครับนะซัพพอร์ตแบบจ๋าๆกันเลยทีเดียวนะครับแต่เราสามารถนะครับให้ยานแม่ตัวนี้เพิ่มศักยภาพให้กับหุ่นยนต์เราไม่ว่าจะเป็นความแรงที่เพิ่มขึ้นได้ในส่วนของป้อมปืนสนับสนุนครับถ้าเรามีคือพูดง่ายๆนะยานอวารอนเนี่ยมันรักษาเลือดให้กับหุ่นยนต์เราอยู่แล้วทั้งเลือดเทาเลือดเขียวนะครับป้อมปืนเพิ่มเลือดจึงไม่จำเป็นนะทุกคนนะครับจึงไม่จำเป็นต้องอัดเลือดเข้าไปอีกนะเพื่อให้หุ่นยนต์เราครบเครื่องนั่นเองนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นการใส่ตัวนี้ครับให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะเป็นการใส่ตัวนี้ครับ Percival Energy สีฟ้านั่นเองนะครับตัวนี้มันจะช่วยอะไรตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้หุ่นยนต์เราเร็วขึ้นครับนะเร็วขึ้นมาอีกนะครับเป็นระยะเวลา15วินาทีถือว่าเยอะมากๆเลยนะและที่สำคัญครับไอ้เร็วขึ้นนะไม่เท่าไหร่แต่มันขจัดนะครับเอฟเฟกต์ล็อกดาวน์ออกไปทันทีนะครับฟรีซแล้วก็สโลว์ดาวน์เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีทางที่จะติดล็อกดาวน์ได้เลยในระยะเวลา15วินาทีนะทุกคนเป็นอะไรที่ดีมากยกตัวอย่างง่ายๆเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจเวลาเราเผชิญหน้ากับจระเข้เราจะโดนเอฟเฟกต์หนืดนะครับนะบางคนก็ใช้เอฟเฟกต์ล็อกดาวน์เราให้อยู่กับที่หรือยานแม่ป้อมปืนของศัตรูยิงล็อกดาวน์ลงมาเจอป้อมปืนชนิดนี้เข้าไปนะครับก็จะทำให้หุ่นยนต์ของเรารอดปลอดภัยจากเอฟเฟกต์ล็อกดาวน์ฟรีซนะครับแล้วก็สโลว์ดาวน์ทันทีนะครับเอฟเฟกต์ฟรีซนี่ก็รุนแรงนะครับถ้าเราติดเข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะทำให้หุ่นยนต์ของเราโดนดาเมจแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมจะติดตั้งเลยนี่แบบนี้เอาให้เห็นกันแบบนี้เลยปึ๊บการติดตั้งป้อมปืนนะครับเปลี่ยนไม่ได้นะทุกคนถ้าเราเอาไหนใส่ไปแทนเท่ากับว่าป้อมปืนเก่านั้นเสียทันทีนะครับและป้อมปืนที่2ครับปกป้องครับนี่สำหรับอวารอนนะครับผมจะใช้ป้อมปืนปกป้องเป็นตัวนี้ครับปึ๊บเข้าไปดูกันหน่อยตัวนี้ครับเป็นการป้องกันเอฟเฟกต์ EMP และเอฟเฟกต์ไรทุกคนเป็นเวลา15วินาทีเพราะฉะนั้นใครที่มีเอฟเฟกต์ EMP หรือตอนที่เราไปต่อสู้กับหุ่นยนต์ที่ปล่อย EMP ได้เราก็จะไม่เป็นไรนะครับผมภายในระยะเวลา15วินาทีหลังจากที่เราปล่อยยันแม่ลงมาความหน่วง2วิเพราะฉะนั้นกะเวลาให้ดีนะครับยิงลงมาปุ๊บเราก็สบายครับบลายก็ไม่บลายครับซับเพรสชั่นลดดาเมจของเราก็ไม่ลดทุกคนแล้วก็ EMP เราก็จะไม่โดนเพราะฉะนั้นนะครับอวารอนของผมจึงติด
ระบบป้องกันมาอย่างเต็มที่ป้อมปืนอันบนครับอันสุดท้ายโอ้โหอันนี้ครับเป็นป้อมปืนที่เพิ่มแต้มป้องกันทุกคนในเมื่อเราป้องกันทุกสิ่งอย่างและไม่ว่าเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเราป้องกันหมดเกลี้ยงและเราก็ต้องเสริมแกร่งให้กับหุ่นยนต์ของเราครับนั่นก็คือแต้มป้องกันนี่เลยเจ้าป้อมปืนอันนี้ครับผมดีเฟนส์นี่ครับอันสีฟ้าหายากนิดนึงนะทุกคนเรียกได้ว่าหายากเลยล่ะแต่ในกล่องกุญแจมีจะเพิ่มแต้มป้องกันให้เรานะครับ100แต้มเยอะมากๆเลยนะบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยครับ100แต้มป้องกันครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์เนี่ย10วินาทีเท่ากับว่านะครับเท่ากับว่าเรามีป้อมปืนที่คอยซัพพอร์ตเราแบบจริงจังนะครับเน้นเลยหุ่นของเราจะปลอดภัยมากๆนะครับพอยานแม่ยิงลงมาปุ๊บเนี่ยฮิวเลือดปกติฮิวเลือดเทาเสร็จป้อมปืนเพิ่มแต้มป้องกันให้เราอีก100แต้มฟันแทงไม่เข้าทุกคนบอกเลยว่าเหนียวสุดๆนะครับก็พูดได้ว่าเหนียวมากแล้วล่ะจระเข้ที่ผมใช้ถึงได้เหนียวมากๆไงทุกคนนะครับนะแล้วก็สามารถนะครับป้องกันการล็อกขา EMP จระเข้ของเราหรือหุ่นแท้งของเราก็จะไม่โดนล็อกเป้าหมายอยู่กับที่ทุกคนนี่ก็คือตัวอย่างง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งแล้วกันในการปรับป้อมปืนนะครับเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วถ้าไม่เข้าใจสามารถย้อนฟังใหม่ได้นะอย่างป้อมปืนครับอย่างที่ผมบอก Beholder นะทุกคนBeholder หรือ Frederick นะยานแม่ Frederick ครับนะมันมีป้อมปืนโจมตีด้วยนะครับยานแม่ลำนี้ผมก็ถือว่าครบเครื่องนะครับปกติแล้วนะครับยานแม่จะเพิ่มเนี่ยอย่างที่บอกนะครับโบนัสความเสียหาย 150%โบนัสความเร็วเนี่ย 170% อยู่แล้วทำให้หุ่นของเราแรงและก็เร็วเพราะฉะนั้นความแรงความเร็วเนี่ยมันจะส่งผลได้ก็ต่อเมื่อหุ่นของเราสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วไม่โดนล็อกดาวน์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนป้อมปืนสายสนับสนุนครับนะให้มาใช้ป้อมปืนตัวนี้ครับอย่างที่ผมบอกนะสีฟ้าครับเฮ้ยใช่ตัวนี้ไหมทุกคนใช่ครับตัวนี้นะตัวนี้ก็ดีนะเนี่ยเพิ่มความเร็วนะครับอย่างที่ผมบอกตัวนี้ครับสีฟ้านะตัวนี้นะครับ15วินาทีครับเพิ่มความเร็วป้องกันเอฟเฟกต์ฟีดแล้วก็ป้องกันเอฟเฟกต์ล็อกดาวน์เพราะฉะนั้นหุ่นของเราเร็วแรงแล้วยังไม่พอมันก็จะเร็วขึ้นไปอีกทุกคนเพราะเพิ่มต้องก้าวใหม่นะเร็วขึ้นไปอีกมันจะเร็วขึ้นไปอีกนะครับและก็ยิ่งสำคัญไม่มีการโดนล็อกขาหุ่นยนต์ของเราจะเป็นอิสระอย่างมากมายครับส่วนป้อมปืนชุดที่3ครับสายสนับสนุนตรงนี้สมัยก่อนผมติดป้อมปืนอันนี้ไว้ครับเพิ่มความแรงให้กับหุ่นยนต์เราอีก 50% ถามว่าจำเป็นไหมผมมองว่าปัจจุบันนี้ในเมื่อยานแม่เฟเดริกนะครับมอบความแรงให้เราแล้วต้อง 150%ผมว่าเอาไปใช้เอาตัวรอดจะดีกว่าผมก็จะติดเป็นนะครับเดี๋ยวผมจะดูซิว่าผมจะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่านะผมจะติดเป็นไม่มีแล้วทุกคนจริงๆผมอยากติดเป็นตัวนี้ครับนะมันไม่มีสายสนับสนุนแล้วนะครับก็คือเป็นสายเพิ่มเลือดไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้ฮะเนี่ยแต่ผมไม่มีแล้วไงมีอยู่แค่นะครับเนี่ยมันไม่มีแล้วทุกคนผมไม่มีนะครับผมก็เลยนะครับมันอยู่ด้านบนแล้วเนี่ยด้านบนแล้วเนี่ยมันอยู่อันบนไปแล้วอันนึงเสียดายมันต้องเปลี่ยนนะครับมันต้องเปลี่ยนเนี่ยมันต้องติดอันเนี้ยนะครับมันอยู่ด้านบนแล้วนี่เราก็เปลี่ยนอันล่างได้นะทุกคนเนาะเปลี่ยนไปเลยครับปั้งเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเปลี่ยนผิดไหมก็จะเปลี่ยนให้ดูแบบนี้เนาะเอาตัวนี้ใส่ครับติดตั้งเข้าไปครับแบบนี้เลยนี่ครับมันก็จะออกมาในรูปแบบนี้พอออกมารูปแบบนี้มันหมายความว่ายังไงยกตัวอย่างแล้วก็พูดให้ฟังง่ายๆยกตัวอย่างเจ้ากบครับเวลาเจ้ากบหรือเจ้าเวกเตอร์ของเรานะครับออกไปต่อสู้ปั๊บนะครับแล้วเราโดนคู่ต่อสู้นะครับยิงยันแม่ใส่หรือโดนจระเข้ปุ๊บเนี่ยเจ้ากบของเราก็จะไม่มีทางโดนล็อกดาวน์ครับเพราะว่ามีป้อมปืนอันนี้เป็นการช่วยมีป้อมปืนอันนี้ช่วยเหลืออยู่คือหมายความว่าก่อนที่เราจะไปโจมตีหรือลักษณะที่เราโดนโจมตีอยู่นะครับรู้สึกว่าหุ่นของเราโดนล็อกขาขยับเขยื่อนไม่ได้ครับยิงยันแม่ลงมาปั๊บมันก็จะล้างการล็อกขาขึ้นมาทันทีพร้อมกับการฮิวเลือดจากป้อมปืนชนิดนี้นะครับอีก 25,000 นะครับต่อให้คุณไม่สามารถรักษาเลือดเทาได้ก็จริงแต่ตัวเลขมันจะขยับขึ้นเองนะครับตัวเลขมันจะขยับขึ้นเองเขาเรียกว่าเลือดทะลุหลอดนั่นเองนะครับนะ
แล้วก็จะได้ฝั่งโจมตีด้วยศัตรูที่โดนเรายิงใส่ก็จะบาดเจ็บนะครับโดนเรายิงโดนดาเมจจากป้อมปืนอันนี้นะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าครบเครื่องนะครับเร็วแรงเป็นอิสระในการเล่นแบบสุดๆไปเลยนี่ก็คือการแต่งยันแม่นะทุกคนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมียันแม่อะไรก็ลองดูครับว่าป้อมปืนของแต่ละคนนั้นนะครับเป็นแบบไหนนะครับส่วนรายละเอียดของป้อมปืนเพื่อนๆเขาสามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอีกนิดนึงก็ได้ทิ้งท้ายครับสำหรับเจ้าสเตลเตอร์ยานแม่มอบความเขาเรียกว่ามอบการล่องหนให้เราได้มาแล้วนะครับเป็นเวลา6วินาทีนะครับแต่อย่างที่บอกฮะต่อให้ล่องหนยังไงมันคือการพลางตัวไงเราก็ยังโดนดาเมจโดนเอฟเฟกต์อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกใส่เอฟเฟกต์ได้นะทุกคนตามที่เพื่อนๆต้องการนะผมก็จะใส่เอฟเฟกต์แบบไม่ให้โดนล็อกขานะครับนะส่วนใหญ่ที่สำคัญมากๆก็คือเอฟเฟกต์ล็อกขาทุกคนที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยลำบากนะครับนะนี่และอันนี้ก็ดีฮะป้อมปืนอันนี้นะครับก็จะสามารถเพิ่มการพรางตัวอีก3วินาทีถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นพรางตัวก็ติดป้อมปืนอันนี้ให้กับยานแม่ของตัวเองได้มันอยู่ในส่วนของป้อมปืนปกป้องนะทุกคนสายปกป้องนะครับทำไมผมถึงพูดยานแม่ช่วงนี้นะครับทำไมผมถึงพูดยานแม่ช่วงนี้เพราะว่าช่วงหลังครับหุ่นยนต์นะครับในการเล่นเนี่ยโอ้โหสารพัดเลยมีทั้งกบนะครับเจ้ากบที่มีความเร็วสูงฮะถ้าเกิดหุ่นของเราเนี่ยติดอยู่กับที่เราต้องโดนมันเล่นงานยังหนักแน่ๆนะครับและที่สำคัญนะครับเจ้าจระเข้ครับก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับมีเอฟเฟกต์สโลว์ดาวน์นะครับผมโอ้เรียกเลยว่าสารพัดเลยนะครับทำให้เราต้องแบบหนืดมั่งอะไรมั่งและเจ้าช็อกก๊อตครับนะก็ยังมีเอฟเฟกต์แทร็กอีกด้วยโอ้โหเจ้าแทร็กเนี่ยมันทำให้เราขยับไม่ได้นะครับติด EMP ด้วยอะไรด้วยแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นยานแม่นะครับจึงเป็นตัวช่วยชีวิตนะครับผมให้กับเรานั่นเองนะครับมันจะส่งเสริมให้หุ่นยนต์เรานั้นค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าแกร่งขึ้นถ้าสายโจมตีมันก็จะแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะใครฟังไม่เข้าใจก็สามารถที่จะย้อนฟังใหม่อีกรอบได้นะทุกคนจะได้เข้าใจนะครับถ้าผมพูดผิดไปอะไรผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยในช่วงนี้ด้วยเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เก่งนะก็นำมาถ่ายทอดประสบการณ์การเล่นของผมเนี่ยให้กับเพื่อนๆฟังนะครับผมนะเพราะหุ่นบางตัวเนี่ยมันไม่มีระบบป้องกันนะครับนะถ้าเกิดเราไปใส่ระบบป้องกันปั๊บอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไปใส่ระบบป้องกันปั๊บมันก็จะสูญเสียดาเมจไปอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยใช้ยันแม่ช่วยทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยผมใส่ดาเมจได้เต็มที่นะครับเพราะว่าผมมียันแม่ช่วยไงพอมียันแม่ช่วยครับนะก็ใส่ดาเมจได้เต็มที่เพราะฉะนั้นสำรวจหุ่นยนต์ของตัวเองให้ดีครับว่าในโรงหุ่นของเรานั้นเล่นสไตล์ไหนแนวไหนและใช้หุ่นของเราแบบไหนถ้าสายโจมตีก็แต่งยันแม่มาช่วยส่งเสริมนะครับถ้าสายแท้งก็แต่งยันแม่มาช่วยส่งเสริมอะไรประมาณนี้แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะเล่นนะครับปัจจุบันนี้เกมวอลโรบอทตกแต่งหุ่นยนต์แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆค่อนข้างหลากหลายนะก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะนอกจากเรื่องอื่นๆที่แบบผมไม่พูดถึงดีกว่านะครับที่มันค่อนข้างจะไม่ล่าช้าเลยกันนะผมไม่พูดถึงดีกว่าเพราะผมเองก็เป็นครีเอเตอร์ด้วยนะครับก็พูดมากไม่ค่อยได้นะก็ตามนั้นแหละนะครับโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็นะครับมาพูดคุยเรื่องนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆฮะว่าติดปัญหาอะไรเกิดอะไรขึ้นเล่นแบบไหนเป็นยังไงผมยินดีนะครับถ้ารู้ก็จะบอกเพื่อนๆอย่างเต็มที่แบบไม่กักแน่นอนและเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมแม่คลิปนี้ยาวจริงๆใครดูจบปรบมือให้ด้วยครับ